วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เตรียมบรรจุสิ่งของพระราชทานเพื่อเชิญไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากพายุวิภาในพื้นที่จังหวัดน่านจำนวน 3,000 ชุดสิ่งของพระราชทานก็อาทิเครื่องอุปโภคบริโภคเต็นท์สนามและเครื่องนอนอาจเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์อพยพรองรับประชาชนเพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที